ช้มากค่ะสวัสดีทุกคนเราจะมารีวิวตัวน้ำตาลสครับผิวนะคือเราใช้เมื่อวานมันใช้ดีมากก็เลยแบบอยากมาแชร์สูตรง่ายๆให้ทุกคนได้ลองทำกันดูลองทำดูนะมีส่วนผสมแค่ 4-5 ตัวเองรับรองลองใช้ดีเป็นไงบ้างสบายดีไหมไม่ได้เจอกันนานคิดถึงทุกคนมากเดี๋ยวทุกคนอยากให้เราได้ลองทำสูตรไหนส่งอินบ็อกซ์มาเลยเดี๋ยวเราจะทำแบบง่ายๆให้ทุกคนได้ลองทำกันดูเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยเนาะไปค่ะวันนี้จะชวนทุกคนมาทำน้ำตาลสครับผิวค่ะโดยมีส่วนผสมดังนี้ 1. น้ำตาลทรายค่ะผงมะขามเปียกค่ะมะเขือเทศค่ะมะนาวค่ะแล้วก็น้ำมันมะพร้าวค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะเราจะเอาเราจะเราทำเทน้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะอาจจะใส่ผงมะขามเปียกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะประมาณนี้ค่ะใส่ลงไปเลยก็น้ำมันมะพร้าวก็ครึ่งช้อนโต๊ะมะนาวใส่มะเขือเทศปิดฝาค่ะเดี๋ยวรอไปปั่นกันนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนสีสวยมากเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าวิหอมมะเขือเทศมากนี่น่าใช้มากค่ะเสร็จแล้วค่ะนิ่มมากทุกคนไม่บาดผิวด้วยใช้ดีเดี๋ยวล้างก่อนไปค่ะไปอาบน้ำก่อนเจอกันอีกทีหน้าค่ะสวัสดีค่ะทุกคน